แกรนด์อียิปเปียนมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ตั้งอยู่ไม่ไกลจากมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปลายปี 2025 ล่าช้ากว่ากำหนดเดิมถึง 13 ปี งบประมาณสูงถึง 1,200 ล้านดอลลาร์หรือราว 38,400 ล้านบาทโดยมีใจกล้าองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นเป็นผู้สนับสนุนหลักพื้นที่ราว 500,000 ตารางเมตรใหญ่กว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศสถึง 2 เท่ารวมเอาวัตถุโบราณที่จัดได้ว่าเป็นสมบัติแห่งชาติของอียิปต์จากพิพิธภัณฑ์ต่างๆราว 70,000 ถึง 100,000 ชิ้นมารวมไว้ด้วยกันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่จัดแสดงรายละเอียดของอารยธรรมอียิปต์เพียงอารยธรรมเดียวเท่านั้นอับดุลไททูบจะพาไปสำรวจสมบัติอันล้ำค่าภูมิปัญญาแห่งอียิปต์โบราณผ่านโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่นำมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับด้านหน้าก่อนเข้าสู่ตัวอาคารแกรนด์อียิปเปียนมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นคือเสาโอเบลิสแห่งฟาโรห์รามเสสที่ 2 สูง 16 เมตรน้ำหนักกว่า 87 ตันเป็นเสาโอเบลิสเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่ถูกยกให้ลอยขึ้นเหนือพื้นตั้งบนฐานที่ทำจากโลหะธรรมเนียมของการสร้างเสาโอเบลิสของอียิปต์โบราณก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงชัยชนะและความยิ่งใหญ่ของผู้นำซึ่งฟาโรห์รามเสสที่ 2 แห่งราชวงศ์ที่ 19 ปกครองเมื่อปี 1278 ถึง 1212 ก่อนคริสตกาลโดยได้สร้างเสาเอาไว้มากกว่า 10 ต้นอยู่ที่เมืองทานิสเมืองโบราณที่สำคัญในอดีตส่วนเสาที่หน้าพิพิธภัณฑ์นี้เดิมหักเป็น2ท่อนแต่ได้นำมาออกแบบปรับปรุงให้เป็นประติมากรรมร่วมสมัยที่สามารถมองเห็นลวดลายแกะสลักทั้ง4ด้านและที่สำคัญการบูรณะครั้งนี้ทำให้สามารถเห็นจารึกพระนามขององค์ฟาโรห์รามเสสที่ 2 ใต้ฐานเสาซึ่งเป็นความลับที่ซุกซ่อนมานานกว่า 3,500 ปีและยืนยันถึงยุคสมัยและตัวผู้สร้างได้อย่างชัดเจนเพราะฟาโรห์หลายองค์มักนิยมแกะสลักพระนามหรือทำสัญลักษณ์ทับรูปแกะสลักหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ฟาโรห์องค์ก่อนหน้าได้สร้างไว้แต่จารึกพระนามของรามเสสที่ 2ต้องมองลอดผ่านฐานสี่เหลี่ยมที่เป็นที่ตั้งเท่านั้นหากใครสงสัยว่าองค์ฟาโรห์รามเสสที่ 2 หน้าตาเป็นอย่างไรก็เพียงเดินเข้ามาด้านในส่วนที่เป็นห้องโถงใหญ่ของพิพิธภัณฑ์ก็จะพบกับรูปปั้นขนาดยักษ์ของพระองค์ที่สร้างจากหินแกรนิตสีแดงสูง 11 เมตรตั้งตระหง่านทักทายทุกคนอยู่รูปปั้นนี้มีอายุราว 3,200 ปีตอนที่ค้นพบที่มหาวิหารพัทาในเมืองเมมฟิสเมื่อปี 1882 รูปปั้นแตกหักออกเป็น 6 ส่วนจนกระทั่งปี 1955 นายกามาล อับเดล นัสเซอร์ผู้นำอียิปต์ในขณะนั้นสั่งให้มีการบูรณะครั้งใหญ่และย้ายรูปปั้นนี้มาตั้งเอาไว้ที่หน้าสถานีรถไฟในเมืองไคโรในย่านที่การจราจรวุ่นวายที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเพื่อประสงค์จะแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงของผู้นำแห่งยุคสมัยที่การเวลาต่างกันกว่า 3,000 ปีการซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์นี้เกิดขึ้นได้เพราะด้านในประกอบไปด้วยแท่งเหล็กที่ทำให้รูปปั้นสามารถยังคงรูปร่างอยู่ได้ก่อนที่ในอีกราว 50 ปีต่อมาจะย้ายมายังพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ในปี 2006 ใช้เวลาเดินทางนานถึง 10 ชั่วโมงและนำมาติดตั้งเอาไว้ที่นี่ตั้งแต่ตัวพิพิธภัณฑ์ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งการตั้งไว้ในอาคารย่อมช่วยในเรื่องการอนุรักษ์โบราณวัตถุชิ้นสำคัญนี้ได้ดีกว่าการตั้งไว้กลางแจ้งฟาโรห์รามเสสที่ 2 เป็นนักปกครองและนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ทรงเป็นทั้งผู้นำทางการทหารชนะศึกมากมายและสร้างวิหารทั่วอียิปต์โบราณนอกจากนี้ที่นี่ยังมีรูปปั้นของพระองค์ปรากฏอยู่ที่วิหารอาบูซิมเบลและทางเข้าวิหารในลักซอร์อีกด้วยตุตันคามุนอาจไม่ใช่ฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่แต่หลุมศพของพระองค์ที่ค้นพบโดยฮาร์วาร์ด คาร์เตอร์นักวรรณคดีชาวอังกฤษเมื่อปี 1922 ที่หุบเขากษัตริย์ในลักซอร์สร้างความตื่นตะลึงให้กับโลก
เพราะเป็นการพบสมบัติโบราณในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์และมีรายการทรัพย์สมบัติมากกว่า 5,000 รายการพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์เลือกเฉลิมฉลองวาระสำคัญของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยการจัดแสดงทรัพย์สมบัติจากหลุมศพฟาโรห์ตุตันคามุนอย่างเต็มรูปแบบบางชิ้นไม่เคยนำไปจัดแสดงหรือไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหน้ากากทองคำน้ำหนักมากกว่า10กิโลกรัมที่ทำจากทองคำแท้และอัญมณีโบราณสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณที่แฝงไว้ด้วยความลึกลับและยิ่งใหญ่รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้พระที่นั่งมงกุฎรูปปั้นตลอดจนโถคาโนปิกที่ใช้เก็บอวัยวะภายในของพระองค์จากการทำมัมมี่ฟาโรห์อาเคนาเตนเป็นฟาโรห์องค์ที่10แห่งราชวงศ์ที่18พระราชบิดาของฟาโรห์ตุตันคามุนปกครองอียิปต์โบราณในช่วงระหว่างปี 1353 ถึง 1334 ปีก่อนคริสตกาลรูปปั้นของพระองค์มักแตกต่างออกจากฟาโรห์อื่นดูได้จากพระเศียรขนาดใหญ่ที่ทำจากหินทรายที่จัดแสดงอยู่บริเวณบันไดห้องโถงใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรูปปั้นขนาดใหญ่ที่ได้มาจากวิหารคานักในเมืองลักซอร์พระพักตร์เรียวยาวพระเนตรรูปทรงคล้ายกับเมล็ดอัลมอนด์เป็นรูปแบบของการแกะสลักที่เหมือนกับมนุษย์จริงที่มีบุคลิกลักษณะแตกต่างจากรูปฟาโรห์อียิปต์โบราณก่อนหน้านี้ที่มักจะมีหน้าตาและรูปลักษณ์ที่เหมือนกันนับเป็นการปฏิวัติทั้งศิลปะศาสนาและวัฒนธรรมการปกครองแบบดั้งเดิมไม่เพียงเฉพาะที่นี่แต่รูปปั้นของฟาโรห์อาเคนาเตนที่ปรากฏในที่อื่นๆก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบเดียวกันนี้ส่งละทิ้งธรรมเนียมการนับถือเทพเจ้าหลายองค์แบบที่บรรพบุรุษเคยสืบต่อกันมาสู่การให้ความสำคัญกับเทพอาเธนเทพแห่งพระอาทิตย์เพียงผู้เดียวมีการเปลี่ยนพระนามจากอาเมนโฮเทปที่4มาเป็นอาเคนาเตนและย้ายเมืองหลวงจากทีฟมายังอามานาตลอดทางเดินบันไดของพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ยังประกอบไปด้วยรูปปั้นขององค์ฟาโรห์อีกหลายพระองค์ที่น่าสนใจจำนวนมากตลอดจนโลงศพหินของบุคคลสำคัญรูปปั้นสฟิงค์เรือสุริยะเป็นเรือของฟาโรห์คูฟูสร้างจากไม้โบราณที่สมบูรณ์ที่สุดลำหนึ่งของโลกยาวถึง42 เมตรเชื่อกันว่าสร้างขึ้นหลังการสวรรคตของฟาโรห์คูฟูตามความเชื่อที่ว่าจะเดินทางไปโลกหลังความตายร่วมกับเทพราหรือเทพแห่งสุริยะเป็นเรือที่มีอายุเก่าแก่ถึง 4,600 ปีเป็นงานช่างฝีมือโบราณบางส่วนเชื่อว่าอาจมีการใช้งานเรือเพื่อขนพระศพล่องมาตามแม่น้ำไนล์มายังพีระมิดแห่งกิซ่าโดยพีระมิดคูฟูเป็นมหาพีระมิดที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในบรรดาพีระมิดทั้ง3แห่งที่กิซ่าราวปี 1954 นักโบราณคดีค้นพบหลุมฝังเรือขนาดใหญ่5หลุมอยู่ใต้กองทรายบริเวณข้างพีระมิดแห่งกิซ่าแต่มีเพียงแค่2หลุมทางด้านใต้เท่านั้นที่มีเศษไม้บรรจุอยู่จึงตัดสินใจนำชิ้นส่วน 1,224 ชิ้นจากหลุมที่1ขึ้นมาประกอบเป็นเรือโดยต้องอาศัยองค์ความรู้ที่หลากหลายทั้งโครงสร้างทางวิศวกรรมประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์เพื่อป้องกันความเสียหายของวัตถุโบราณใช้เวลานานถึง10 ปีเรือจึงแล้วเสร็จในปี 1968 และเดิมจะแสดงอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์ด้านข้างมหาพีระมิดก่อนที่จะขนย้ายจากที่ตั้งเดิมราว 8 กิโลเมตรมายังพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ในปี 2021 ส่วนในหลุมที่ 2 ที่มีชิ้นส่วนของไม้มากกว่าคือ 1,700 ชิ้นกำลังอยู่ระหว่างการอนุรักษ์ทำความสะอาดบันทึกข้อมูลผ่านกระบวนการทางเคมีและคาดหวังว่าจะสามารถประกอบกันขึ้นมาเป็นเรือลำที่2เพื่อจัดแสดงร่วมกันในอนาคตไม่เพียงแค่รูปปั้นขององค์ฟาโรห์ราชินีหรือรูปแกะสลักขนาดใหญ่เท่านั้นภายในพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ยังประกอบไปด้วยข้าวของเครื่องใช้โบราณล้ำค่ามากมายอาทิรูปปั้นเหยี่ยวที่ทำจากสำริดตกแต่งด้วยทองคำและอัญมณีซึ่งคาดว่าเป็นตัวแทนของเทพฮอรัสเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าที่องค์ฟาโรห์หรือผู้นำในสมัยก่อนนิยมสร้างขึ้นเพื่อนำไปไว้ในวิหารเพื่อสักการะเทพที่เคารพนอกจากนี้ยังมีส่วนของเครื่องประดับสำหรับราชินีหรือชนชั้นสูงเช่นสร้อยคอต่างหูที่ทำจากลูกปัดหินสีหรืออัญมณีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้อยคอทองคำที่มีลวดลายพิเศษสามารถบ่งบอกฐานะของเจ้าของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดีหรือขวดใส่น้ำหอมรูปสิงโตทำจากหินอ่อนแกะสลักมีการออกแบบที่ดูแปลกตาบริเวณฟันและลิ้นทำมาจากงาช้างตลอดจนการแกะสลักพระนามของฟาโรห์ไว้บริเวณหน้าอกอีกด้วยพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ตั้งอยู่ไม่ไกลจากมหาพีระมิดแห่งกิซ่า
สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนชนิดที่เรียกว่าสามารถเดินถึงกันได้ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมสถานที่สำคัญ2แห่งของอียิปต์ได้อย่างจุใจพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รวบรวมเอาของมีค่าไฮไลท์ชิ้นสำคัญแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณมาไว้ในที่เดียวที่ผู้เข้าชมล้วนต้องมนต์สะกดเมื่อได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่จากอดีตโดยทางการอียิปต์มุ่งหวังให้ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ระดับโลกที่ศึกษาถึงภูมิปัญญาและมรดกที่ชาวอียิปต์ภาคภูมิใจอียิปต์ยังคงมีโบราณวัตถุและอนุสรณ์สถานแห่งอดีตการมากมายที่ยังคงรอการขุดค้นพบให้เราได้ตื่นตะลึงกันเพิ่มเติมอีกมากมายอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือยังคงมีวัตถุโบราณล้ำค่าอีกหลายชิ้นที่ถูกนำออกนอกประเทศไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของประเทศอื่นๆที่หวังว่าสักวันหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านั้นจะได้หวนคืนกลับสู่บ้านเกิดอีกครั้ง